Okay, welcome everybody to our live tonight. Okay, hold on a second. นะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ Okay, welcome. We're talking about, what are we talking about? How to coach yourself to get out of your comfort zone. Welcome to our 10x channel. นะครับวันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่เนี่ยช่องเราจะเปลี่ยนชื่อเป็น 10x channel แล้วเป็นช่องของการที่ว่าทำอะไรก็10เท่าเนาะวันนี้จะถึงเรื่องการโค้ชตัวเองนะครับ Okay, so put a 1 if you can hear us in the comments, just so we know. ถ้าภาพชัดเสียงชัดนะครับกด1มาเลยนะครับภาพชัดเสียงชัดกด1มาเลยแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเนาะ Okay, welcome. Very excited to be here with you guys tonight. Hope you're in a beautiful state. How are you feeling tonight? เดี๋ยวครับพวกเรารู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้รู้สึกอยู่ในสภาวะงดงามหรือไม่นะครับลองบอกมาหน่อยสินะครับแล้วก็รับฟังกันจากที่ไหนนะครับแล้วก็ภาพชัดคือกด1นะครับพร้อมกดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับวันนี้เป็นปัญหาที่หลายคนติดอยู่มากเลย Please share this video because I think a lot of people struggle with the comfort zone, right? It's just one of those things that people just can't seem to, or they're confused about it, or they don't know what to do, right? So tonight's going to be great. นะครับวันนี้คือเราหลายๆคนหลังจากที่เราดูนักเรียนมาหลายๆคนเนี่ยเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคอมฟอร์ตโซนมากเลยนะครับแล้วเราจะทำยังไงให้หลุดออกจากตรงนั้นได้ So tonight we're looking at 3 secrets how to deal with comfort. Do you ever have a problem with comfort? I mean, I know I do. Do you ever deal with the comfort zone? I know that's a problem I've dealt with before, right? นะครับใครเคยตอนนี้ใครเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคอมฟอร์ตโซนนะไม่ว่าจะเคยมาแล้วในอดีตก้าวข้ามมาแล้วหรือว่าปัจจุบันยังเจอปัญหาอยู่บ้างครับมีใครไหมที่เจอปัญหา Alright, I received your books already. Thank you so much. You're welcome. นะครับมีเพื่อนเราบอกว่าได้รับหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับRight. So how many of you have ever dealt with comfort in the past? Like, you were kind of stuck in a comfort zone. Anybody had that problem? Put a 3 in the comment if you've experienced that in the past. นะครับเราลองใครที่เคยมีประสบการณ์นะครับด้านการอยู่ในคอมฟอร์ตโซนแล้วไม่กล้าออกมาไม่ชีวิตไม่ไปไหนสักทีกด3มาเลยครับถ้าเกิดว่าเราเคยมีประสบปัญหาอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ Right. And so as you're putting 3, I know I've dealt with it. You've dealt with it. Have you dealt with comfort before? หลายคนนะครับพวกเคยมีปัญหาอยู่ตรงเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเคยประสบพบเจอมาเจอด้วยตัวเองหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ข้ามผ่านมาแล้วนะครับคิดว่าหลายคนเนี่ยคงเจอปัญหาเรื่องนี้มากSo let's go on secret 1, the problem with the comfort zone. Like I think first let's define like what's the problem, right? What's wrong with being comfortable, right? นะครับทีนี้เรามาดูซิว่าเคล็ดลับที่1เนี่ยเราสอนเรื่องอะไรคือปัญหาของคอมฟอร์ตโซนแล้วมันการที่เราอยากจะสบายมันไม่ดีเหรอมันไม่ดีตรงไหนนะครับ So the simplest thing we've seen in the past, right? This is your comfort zone, right? เนี่ยมันเหมือนกับการที่เราอยู่ในคอมฟอร์ตโซนเนาะเหมือนกับเราอยู่ในวงกลมวงนี้วงนึงนะครับใช่ไหม and so then people have this feeling they say all your success is outside of your comfort zone it's here นะครับก็หลายคนเขาก็พูดว่าความสำเร็จมันอยู่ด้านนอกของคอมฟอร์ตโซนมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จคุณก็ต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนให้ได้เคยได้ยินไหมครับตรงนี้ right but let me ask you this question tonight right as you're watching this live how do you feel when you get out of your comfort zone how does that feel for you right ถ้าเกิดว่าพวกเราวันนี้ต้องออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองเนี่ยนะครับคุณจะรู้สึกอย่างไรนะครับกดลงมาในคอมเมนต์เลยคุณจะรู้สึกยังไงกลัวไหม right yeah it's like maybe there's fear right maybe fear of like นะครับบางคนอาจจะกลัวนะ right or maybe you just feel uncomfortable บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันไม่สุขกายสบายใจอ่ะมันไม่โอเคที่จะออกมาน่ะright or stress right or I don't know what you're feeling right but so here's the problem right The problem is that you're no longer in a beautiful state. If you remember when we teach about, the 2 states in life, you're either in a beautiful state or you're in a suffering state. นะครับไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกลัวการไม่สบายใจการไม่กล้าอะไรเนี่ยคืออะไรก็ตามที่มันไม่ใช่อยู่ในสภาวะงดงามอ่ะนะถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์มาสักพักนึงเนี่ยจะรู้ว่าเราอ่ะมีการสอนว่าสภาวะจิตของคนเราสภาวะอารมณ์มีแค่2สภาวะคือสภาวะงดงามกับสภาวะทุกข์ทรมาน Right? So you can see.If we look into this, we can see what the problem is. The problem is this, that you feel suffering to get out of
your comfort zone. ทีนี้รากของปัญหามันคืออะไรอ่ะรากปัญหามันคือว่าคุณรู้สึกทุกข์อะไรบางอย่างไม่ว่าจะกลัวไม่ว่าจะไม่สบายใจไม่ว่าจะเป็นแบบไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือการที่คุณรู้สึกทุกข์อะไรบางอย่างการที่คุณจะก้าวออกมา Otherwise you would just do it. If going out of the comfort zone meant you being in a beautiful state, it'd be like, great, let's do it. Let's get out of the comfort zone, right? นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองนะแล้วคุณบอกว่าโอเคดีฉันอยู่ในสภาวะงดงามฉันมีความสุขนะป่านนั้นนะคุณก็ก้าวออกมานานแล้วถูกไหม So now I need to explain a bit of the problem staying here. First of all, comfort kills your motivation. นะครับเราคุณไม่เข้าขออธิบายการที่เราอยู่ในคอมฟอร์ตโซนแล้วไม่กล้าออกไปเนี่ยมันคืออะไรอันแรกเลยก็คือว่าความสะดวกสบายนะครับมันจะทำลายความแรงกระตุ้นของคนเรา The problem with comfort is there's no growth. There's nothing in your life. You're just staying there and nothing is changing. Everything remains the same thing. นะครับถ้าเราอยู่ในโซนสบายมากเกินไปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะไม่มีการเติบโตอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นมา So the big problem with comfort is that life stays the same. Nothing changes. Okay. เพราะนั้นปัญหามันคืออะไรของการที่คุณอยู่ในโซนสบายนะครับหรือคอมฟอร์ตโซนก็คือว่าชีวิตคุณก็จะเป็นเหมือนเดิมก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไป Right. So if you want to make 2021 better, the best year of your life, well, you need to get out of your comfort zone. I really believe, to me, like one of the things I always say to people is your growth in life is directly related to how much, uncertainty. I wouldn't say discomfort, uncertainty that you can handle in life. นะครับคือคุณเมย์เขาบอกเสมอว่าความประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณต้องเผชิญกับสภาวะไม่แน่นอนอะไรบางอย่างนะครับในชีวิตยิ่งคุณกล้าเผชิญกับสภาวะไม่แน่นอนแล้วคุณจัดการมันได้สักมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่คุณจะสำเร็จมันจะมีมากขึ้นเท่านั้น So my philosophy is that you got to step up, and what that means is you got to step up into uncertainty, right? So the problem is people want to feel not just comfort.But they want security. They want certainty, right? นะครับเพราะว่าการที่เราก้าวออกจากโซนสบายของเรานี่มันคืออะไรมันก็คือว่ารู้สึกว่ามันไม่มั่นคงไงแล้วชีวิตของคนเราส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องการความมั่นคงความแน่นอนแล้วก็ความสบายถูกไหม Right. So and uncertainty equals success. Meaning the more you go, the more you're able to handle uncertainty in your life.The more success you get นะครับคุณจดไปเลยนะความไม่แน่นอนมันเท่ากับความสำเร็จนะครับยิ่งคุณสามารถจัดการกับความไม่แน่นอนในชีวิตได้มากเท่าไหร่คุณจะยิ่งสำเร็จไปได้มากขึ้นเท่านั้น Okay, now I'm not like personally, I don't think there's anything wrong with comfort. Comfort is a need. We all need comfort. It's indulgence in too much comfort that's the problem. นะครับจริงๆแล้วว่าการที่คนเราจะสบายบ้างเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่ามันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเราสบายเกินไปแล้วเราก็คือไม่โตไม่ก้าวหน้าไปที่ไหนสักทีนึง So 3 consequences of comfort. Number 1, it kills your motivation. Comfort kills the motivation. 3 ข้อนะครับที่ว่ามันข้อไม่ดีของการที่ว่าคุณอยู่ในคอมฟอร์ตโซนก็คือ1นะครับความสะดวกสบายตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณไม่มีแรงกระตุ้นในการลงมือทำ Because when we say comfort,What do we mean by that? Maybe put in a comment, like, what is comfort for you, right? Is it watching TV? I like to watch TV. There's nothing wrong with that. But comfort for you, how do you define comfort? นะครับแล้วคุณจะนิยามคำว่าความสะดวกสบายหรือคอมฟอร์ตว่ายังไงสำหรับคุณเองก็อาจจะบอกว่าความสมมุติว่าบางคนอาจจะหมายว่าการที่ไปดูทีวีได้คือความสบายโอเคมันก็ไม่ใช่ความผิดอะไรแต่สำหรับคุณล่ะนะครับคอมฟอร์ตหรือความสะดวกสบายหมายความว่าอะไร Maybe it's TV, maybe it's food, right? บางคนหมายความว่าดูทีวีการกินอาหาร right? Or maybe it's games, right? Video games นะครับการเอาไปเล่นวิดีโอเกมนะครับ right? Or maybe it's sleeping, right? บางคนบอกว่ามันก็คือการนอนเยอะSo what has been your comfort of choice in the past? นะครับแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสภาวะที่มันสะดวกสบายของคุณเนี่ยมันคืออะไรสะดวกสบายมากเกินไปPut in a comment. Has it been TV, food, game, sleep, or something else? Just so we get a feeling of, what comfort means to you. นะครับอะไรคือความสะดวกสบายสำหรับคุณความสบายนะครับจะทำให้คุณไม่กล้าออกมาอาจจะเป็นดูทีวีไหมต้องกินอาหารดีๆไหมต้องเล่นเกมไหมหรือว่าต้องนอนทั้งวันอะไรคือปัญหาของคุณ So.Okay, junk food, not exercise. What else, guys? Put in a comment. บางคนบอกว่าการกินอาหารที่มันไม่มีประโยชน์ junk food นะครับหรือว่า
ไม่ออกกำลังกายมีอะไรอีกบ้างครับที่เรารู้สึกว่ามันคือคอมฟอร์ตหรือมันคือโซนสบายของเราแล้วเราไม่กล้า Don't be shy. Put it in a comment because I want that engagement, with you. And by the way, smash the like button, okay? So the algorithm gods are loving this live and showing it to more people. นะครับก็คือว่าเดี๋ยวก็ขอให้นะครับเพื่อคุณไม่ต้องอายนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูตรงนี้เราจะได้โต้ตอบกันนะครับแล้วก็กดหัวใจมารัวๆแล้วกดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนเราเนี่ยจะได้มาร่วมฟังตรงนี้ด้วยกัน Okay, see series, right? Okay, great. So keep going. What else? What else? But one thing we find that when we look at comfort is that when we look at the category of what they all have in common is it's pleasure outside of you. นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าความสะดวกสบายหรือคอมฟอร์ตนะมันจะหมายความว่านะครับความสุขที่อยู่นอกกายเรานะครับ Right? Like when you watch a series, it's outside of you. When you eat junk food, it's outside of you. When you watch TV, it's outside. Right? บางทีเรา Games outside. เราดูทีวีนะครับเราดูซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วบางทีเรากินอาหารจังก์ฟู้ดนะครับหรือการเล่นวิดีโอเกมเนี่ยมันคือความสะดวกสบายด้านภายนอกกายของคุณ Okay, shopping online, right? ช้อปปิ้งออนไลน์ Okay, that's another example, right? So a lot of these things is pleasure, not and when we say beautiful state and pleasure is not the same thing. Because beautiful state is inside of you, where pleasure is things that you reach out for, like all this list here. อันเนี้ยมันคือการมันคือความสบายนอกกายเนาะคือหรือว่าความสุขนอกกายนะครับแต่ว่าการที่เราบอกถึงสภาวะงดงามก็จะสอนถึงเรื่องสภาวะงดงามหรือ beautiful state เนี่ยมันคือความสุขภายในนะครับมันต่างกันตรงนี้เนาะ So there's no such thing as just staying in a comfort zone because you cannot do that. Right? So when you stay in a comfort zone, you have pain. Why? Because you're not growing. So we might have a need for comfort, but we also have a need to grow in life. Would you agree with me on that? นะครับคือการที่ว่าพวกเราอยู่ตกอยู่ในคอมฟอร์ตโซนนั้นเนี่ยพวกเราจะรู้สึกทุกข์เพราะอะไรพวกเราไม่โตนะครับความต้องการของมนุษย์หนึ่งคือต้องการความแน่นอนมั่นคงถูกต้องแต่ว่าอีกความต้องการหนึ่งของมนุษย์ก็คือความต้องการด้านการเติบโตเมื่อเราไม่เติบโตเราก็จะรู้สึกไม่สบายใจกับมันรู้สึกทุกข์กับมันจริงไหม So what happens is that what we're doing, right? What comfort is, what it means is that you're getting outside pleasure outside of you, putting it in your body through your senses, whether it's seeing something or hearing music or tasting like something or feeling something, right? All those things are putting inside your body to make you feel better to deal with the pain that you're not growing fast enough. นะครับจริงๆแล้วความสุขภายนอกเนี่ยมันเกิดจากอะไรความสุขภายนอกพวกไปดูทีวีพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับมันเกิดจากการที่ว่าคุณเอาความสุขภายนอกเนี่ยแล้วก็เอามากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ไหมเพื่อให้เรามีความสุขภายในเพื่อที่จะทดแทนความเจ็บปวดที่เราไม่โตสักทีนึง And here's what that does. It kills, I don't know, maybe you can put that in a comment, kills motivation, okay?Destroys motivation. I don't know what word you want to use, but you have no motivation when you do that because the pain is supposed to motivate you. It can be your friend. นะครับ I'll explain. จริงๆแล้วก็คือว่าพอเราทำอย่างเงี้ยอยู่ในคอมฟอร์ตโซนนั้นเนี่ยมันจะทำลายความแรงกระตุ้นของเราที่บางคนบอกว่าฉันไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีแรงจูงใจเลยนะครับจริงๆบางครั้งการที่คุณเจ็บปวดนิดๆหรือรู้สึกไม่สบายนิดๆในคอมฟอร์ตโซนเนี่ยมันทำให้คุณมีแรงกระตุ้นในการทำอะไรมากขึ้น Think of it this way. Motivation, right, is determined by two things. Out of our desire to avoid pain, our desire to gain pleasure, right? Our need to avoid pain and desire to gain pleasure.That's what motivates us. But when we get pleasure from things, from comfort, we kill the pain which is supposed to motivate us. นะครับ เวลาที่เราเนี่ยถามว่าแรงกระตุ้นของเรามันเกิดจากอะไรหนึ่งก็คือว่าเราหลีกหนีจากความเจ็บปวดสองก็คือว่าเราเข้าหาความปรารถนาอะไรบางอย่างแต่ว่าเราเมื่อเอาความสุขหลอกๆพวกนี้มาทำลายความเจ็บปวดจริงๆของเราไปแล้วมันก็คือเท่ากับว่ามันทำลายแรงกระตุ้นของเราไปด้วยDoes that make sense? โอเคไหมครับเข้าใจไหม Can you see how comfort kills the motivation because you kill the pain that's supposed to motivate you? นะครับจริงๆแล้วคุณรู้สึกไหมว่าทำไมไอการที่อยู่มันถึงทำลายแรงกระตุ้นแรงจูงใจของเราก็เพราะว่ามันถูกไปทำลายไอความเจ็บปวดด้านในข้างในใจแล้วซึ่งไอความเจ็บปวดบางอย่างภายในใจเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้น Okay, put 4 in a comment if this makes sense to you, what the problem is, because now we're going to look at the root cause of comfort zone. นะครับกด4นะครับก็เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าตอนนี้ไอ้คอมฟอร์ตโซนเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับกด4นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับว่ารากเหง้าของปัญหาของ
คำว่าการที่อยู่ในคอมฟอร์ตโซนคืออะไร What is the root cause of the problem of lack of motivation or staying in a comfort zone, right? นะครับอะไรคือรากเหง้าของปัญหาที่ว่าเราไม่มีแรงกระตุ้นแรงจูงใจหรือว่าเรายังคงอยู่ในคอมฟอร์ตโซนเนี่ยอะไรคือรากเหง้าของปัญหาของมัน Okay, first let's look at the science of achievement, right? When we look at the laws of physics, I don't want to get too sophisticated on you, but the physics, Newton's 3 laws, what they are, object at rest, stay at rest. That's the first rule, right? นะครับคุณเข้าใจไหมว่าเราอธิบายเนาะกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเนาะมี3ข้อถ้าใครเคยเรียนฟิสิกส์มาเนาะกฎข้อที่1ก็คือว่าวัตถุจะคงสภาพการอยู่กับที่ก็นั่นก็มันก็จะอยู่กับที่อยู่อย่างนั้น So what that means is the longer you spend time doing nothing, being lazy, staying still, the harder it is to get out of that state. นะครับมันหมายความว่าอะไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เวลายาวนานอยู่กับช่วงของการไม่ขยับไปไหนหรือว่าการขี้เกียจหรือไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ยิ่งยากที่คุณจะก้าวข้ามออกมาจากตรงนั้น So that's Newton's first law. อันนั้นมันคือกฎการเคลื่อนที่ข้อที่1ของนิวตัน Right? The second law though is objects in motion tend to stay in motion. If I throw this panicking, unless there's an opposing force. นะครับกฎข้อที่2ของนิวตันเขาบอกว่าอะไรถ้าเกิดวัตถุมันเคลื่อนที่มันก็ยังคงเคลื่อนที่อยู่อย่างนั้นยกเว้นมันมีแรงทางตรงกันข้ามมาต่อต้านมันถูกไหม So let's look at this thing called comfort, right? Most people don't understand the science of comfort, but comfort is, let's use a different color. Comfort is just object at rest. That's all it is. That's what it is. Comfort means object at rest, which means you're at rest. นะครับจริงๆแล้วคอมฟอร์ตนะครับหรือความสะดวกสบายมันก็เหมือนกับวัตถุที่มันยังอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเหมือนกับเราอ่ะยังอยู่กับที่เราไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ So if that makes sense, put 5. นะครับโอเคไหมเข้าใจไหมครับเหมือนกับว่ามันเราอยู่กับที่เราไม่ได้ไปไหนอ่ะถ้าเข้าใจกด5มาเลย Okay, let's put this water bottle will stay in my hand unless I push it, right? I have to push it out. You know what I มัน mean? ก็เหมือนกับกฎไอ้คอมฟอร์ตหรือกฎข้อที่1ของนิวตันเป็นเหมือนว่าไอ้มันเมื่อกี้น้ำเมื่อกี้ที่คุณไม่เข้ามาถือเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นิ่งอยู่ที่ก็ต่อแต่มันจะเคลื่อนที่ก็ต่อเมื่อเราผลักมันออกไป So the first part of the problem, the root of the problem, if we look at all that, let's erase this. The root of the problem is this. It's your state that you're in. นะครับ Okay, the state. จำไว้เลยนะว่ารากของปัญหาเนี่ยมันคือจริงๆแล้วมันคือสภาวะอารมณ์ที่เราอยู่ณตอนนั้น Okay, now let's talk about this, right? So as I said, there's only 2 states. You're either living your life in a beautiful state or a suffering state. Remember? นะคุณจำได้ไหมว่าเราเคยพูดกันว่าสภาวะอารมณ์ของคนเรามีแค่2สภาวะเท่านั้นเนาะหรือภาวะจิตเนี่ยคือสภาวะทุกข์นะหรือ suffering state แล้วก็สภาวะงดงามหรือ beautiful state นะครับจำได้ไหม Okay, and then suffering state. นะครับเรามี2สภาวะนี้ไม่มีสภาวะที่3 So what the suffering state does is it puts you at rest. เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการความทุกข์เนี่ยสภาวะทุกข์มันจะทำอะไรกับคุณมันจะทำให้คุณเนี่ยอยู่กับที่นะครับไม่ไปไหน And what the beautiful state does, it creates motion, emotion for motion, right? นะครับก็คือว่าการและสภาวะงดงามล่ะมันจะทำให้คุณเคลื่อนที่นะครับบางคนก็บอกว่าเป็น emotion ไง emotion ก็คือเป็น energy ของ motion อย่างหนึ่ง So the root cause of comfort is caused by what? This is the root cause. The root cause is suffering state. นะครับเพราะฉะนั้นนะครับรากเหง้าของการที่เราอยู่ในคอมฟอร์ตโซนและไม่กล้าออกไปก็คือสภาวะอารมณ์สภาวะจิตใจที่เรายังอยู่ในสภาวะทุกข์ Right? Stay with me here. This is like mind-blowing stuff if you don't know this, but it's science and it makes sense. So because when you're suffering, what do? You reach for pleasure. Pleasure is not the same as beautiful state. นะครับเพราะว่าเราอยู่ในสภาวะทุกข์แล้วเราก็ไปไหนเนี่ยถามว่าเรารู้สึกไง Right? เราก็จะรู้สึกไปหาสิ่งที่มีความสุขนอกกายไม่เหมือนกับ beautiful state ไม่เหมือนกับภาวะงดงามซึ่งเป็นความสุขในกายนะ So pleasure might make you feel good, but you're not moving in motion. You're staying still. สำหรับความสุขภายนอกกายเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกดีขึ้นมานิดนึงแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไอความรู้สึกแบบเนี้ยมันไม่ทำให้คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ So what I want you to do is I want you to think of 2 different science. The science of which is objects and motions, objects at rest rather, stay at rest, and
the science of momentum, which is objects in motion tend to stay in motion. นะครับวันนี้ขอให้คุณมองอยู่2มุมนะมุมที่1นะครับคืออะไรก็ตามที่มันหยุดนิ่งมันก็จะคงหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับและอันที่2ก็คือกฎของโมเมนตัมก็คืออะไรที่มันเคลื่อนที่มันก็ยังคงเคลื่อนที่อยู่แบบนั้น So the first step to change your life is to put yourself in a peak state. So to me, peak state falls into this area, right? We need to create momentum นะครับสิ่งแรกเลยที่มันจะทำให้คุณออกจากคอมฟอร์ตโซนหรือออกจากสภาวะทุกข์ได้ก็คือทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะ peak state หรือสภาวะสูงสุดเพื่อให้เราสร้างโมเมนตัมก่อนให้มันเคลื่อนที่ก่อนจากการที่ว่าหยุดเฉยๆมานานแล้วอ่ะ right so what that means is that when you're not moving your body and you're watching TV you're on your bed or whatever you're doing there's no momentum there's no movement there's no emotion there's no beautiful state there's no peak state nothing is like happening so the most important key to success in life is to create momentum นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เวลาที่เราอ่ะยังนอนอยู่หรือว่าดูทีวีดูหนังดูอะไรอยู่เงี้ยมันไม่ทำให้เกิดโมเมนตัมไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวไม่ให้เกิด beautiful state เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวอ่ะที่สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำในการออกจากคอมฟอร์ตโซนก็คือคุณต้องสร้างโมเมนตัมของการเคลื่อนไหวคืออันดับแรกคือเคลื่อนไหวร่างกายออกมา So here's what I want you to do okay smash the love button if that makes sense to you okay don't just put a comment smash the love button นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกดปุ่มให้ตัวเองเนี่ยเริ่มก้นจากมาขยับเขยื้อนอะไรบางอย่าง okay because when you smash the love button it will help me to get my channel growing นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมนะก่อนที่คุณไมเคิลจะสอนนะครับกดหัวใจมารัวๆนะครับเพราะว่าคุณไมเคิลจะได้พอกดไมเคิลจะรัวเนี่ยเพื่อนเราจะเห็นเยอะขึ้น okay great I can see your love coming in you're smashing thank you but it just helps me guys because I'm doing this for you okay so now let's look at this what this means right is it's not comfort that's the problem is you have no momentum in your lifeนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่ในคอมฟอร์ตโซนเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหานะแต่ว่ามันเป็นปัญหาก็คือว่าเราอ่ะในชีวิตเราอ่ะจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนจะไม่มีโมเมนตัมถูกไหม Okay so the most important key to success is to get momentum นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสำเร็จก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยมีโมเมนตัมในการเคลื่อน So the root cause of your problem is the state that you're in. Means probably there's too much suffering. You escape like suffering. Then you kill the motivation. That means you stay where you are and nothing is objects in motion stay objects at rest stay at rest. เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ก็รากปัญหาหลักๆเลยของการที่อยู่ในคอมฟอร์ตโซนแล้วไม่กล้าออกไปไหนไม่มีโมเมนตัมไม่มีการเคลื่อนไหวในชีวิตเพราะว่าคุณอยู่ในภาวะทุกข์มากเกินไปพออยู่ในภาวะทุกข์มากเกินไปคุณก็จะอยู่กับที่พออยู่กับที่ปั๊บก็เข้ากฎข้อที่1ของนิวตันเลยว่าวัตถุที่อยู่กับที่มันก็ยังคงอยู่กับที่ Okay if that makes sense to you and you want to learn and create momentum in your life make sure you follow our page make sure you share this okay with other people because when you share and put in a comment after you share it's like นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเข้าใจอย่างว่าการที่ทำให้ตัวเองออกจากคอมฟอร์ตโซนอันแรกเลยคุณต้องมีโมเมนตัมในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอะไรสักอย่างนึงถ้าคุณเข้าใจแล้วนะครับกดแชร์ออกไปเลยแล้วก็ใครกดแชร์แล้วเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยบอกคุณเมย์ก็หน่อยว่าแชร์แล้วครับแชร์แล้วค่ะนะครับ because when you share you're giving thanks to me for giving you and contributing secrets of my life okay because those are my secrets that I use to become a millionaire and 10x my income and I want to 10x your income okay นะครับเพราะถ้าคุณกดแชร์ไปเสมือนว่าเอาคุณแสดงความขอบคุณไมเคิลที่ได้สอนความรู้นี้นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะที่คุณไมเคิลสร้างตัวจากการที่คนไม่มีอะไรเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เพื่อแล้วก็ทำรายได้ได้10 เท่า so thank you Neely for sharing I appreciate it and make sure you follow this channel because this channel is all about 10x your income okay นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใครที่กดแชร์แล้วเราขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอให้กดนะครับติดตามไว้นะครับว่าเพจนี้นะครับไว้เพราะว่าเพจนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มรายได้10 เท่าหรือเพิ่มความสุข10 เท่าอะไรก็แล้วแต่นะ By the way how many of you want to 10x your income you know put 10 in the commentใครตรงนี้นะครับใครต้องการในปีนี้ต้องการเพิ่มรายได้10 เท่าบ้างกด10ลงมาในคอมเมนต์เลย Put 10 in the comment if you want to 10x your income กด10มาเลยนะครับ Okay and thank you for sharing เราต้องการที่จะสร้างรายได้10 เท่ากด10ลงมานะครับ That's what this channel about this channel is designed all about 10x your income okay so we have Chonicha just shared thank you yeah appreciate that นะครับจำไว้นะว่าช่องนี้นะเมื่อเวลาที่คุณมาดูเนี่ยในเพจของเราเนี่ยเราต้องการสุดท้ายเราต้องการให้คุณเพิ่มรายได้อย่างน้อย10 เท่า right so that's why I made this channel is designed to 10x your income so every
Monday and Thursday I come back and I share my secrets how I coach you to coach yourself so you can 10x your income and I can coach you เพ right ราะฉะนั้นเนี่ยในทุกวันจันทร์วันพฤหัสเนี่ยเราจะมาตอน3 ทุ่มเนี่ยเพื่อที่จะคุณเพื่อจะมาสอนว่าคุณจะโค้ชตัวเองได้อย่างไรเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้รับผลลัพธ์อย่างน้อย10 เท่าในปีนี้ so like I said a lot of this ideal of comfort is just object at rest that's all it is okay and then the key to all this is momentum so now we go into secret number 3 but have you shared yet okay นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าจริงๆ share okay share okay คอมฟอร์ตโซนเนี่ยไม่มีอะไรเลยมันแค่ว่าเวลาที่เราอยู่กับที่เราก็ยังคงอยู่กับที่มันจะเคลื่อนที่ไปนอกเหนือก็ต่อเมื่อเราเริ่มมีการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างสร้างโมเมนตัมอะไรใช่ไหมครับSo in the previous lives, I shared a lot about the 6-step system, and I shared that part of the reason people don't is because they have problem, and well, of course, comfort is a problem, right? Let's be honest. นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ดูไลฟ์ที่แล้วกลับไปดูนะครับว่าคุณไมเคิลเนี่ยแชร์ถึง6สเต็ป6ขั้นตอนนะครับในการประสบความสำเร็จและขั้นตอนหนึ่งในนั้นก็คือปัญหาแน่นอนแหละการที่เราอยู่ในคอมฟอร์ตโซนการที่เราอยู่ในโซนสบายมันคือหนึ่งในปัญหานั้นและเป็นปัญหาใหญ่ด้วยที่หลายๆคน right and I share that if you want to solve a problem we need to go to the root cause of the problem and that's where we are right now secret number 2 the root cause of comfort zone there are a lot of problems including how to be why people are like lazy right นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีก็กฎข้อเคล็ดลับที่2เนี่ยเราก็บอกแล้วว่าในหนึ่งในรากของปัญหาของการที่เราอยู่ในคอมฟอร์ตโซนเนี่ยมันก็คือสภาวะอารมณ์ของเรารวมถึงการขี้เกียจด้วยถูกไหม Then I shared that a lot of times the reason we don't see the root cause of the problem is we have too much ego, right? Like we don't want to say I'm lazy. We don't want to say, oh, I'm a lazy person because that would mean there's a weakness inside of you. But the reason people are stuck is exactly that's why because we all have weaknesses that keep us stuck in the problem. Does that make sense? สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราไม่กล้าออกไปสักทีนึงแล้วก็ไม่รู้จักรากเหง้าของปัญหาสักทีนึงเพราะว่าเราไม่กล้าอ่อนของตัวเองเพราะว่าเราอีโก้มันเยอะเหลือเกินเช่นมันว่าฉันเป็นคนขี้เกียจฉันเป็นคนไม่เอาไหนอะไรมีจุดอ่อนเนี่ยมันก็ทำบางคนอีโก้มันขึ้นมาไง So what I want to ask all of you is that get your ego out. Take it out and then be honest with yourself. Don't say I'm lazy. Just say, oh boy, I don't have momentum in my life. That's my weakness. And if you can see it that way, it's more intelligent than say I'm lazy or I'm in my comfort zone. No. You just don't have the momentum. That's the truth. เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเปลี่ยนคำพูดใหม่นะถ้าเกิดใครพูดว่าฉันไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซนฉันขี้เกียจนะครับลองเปลี่ยนคำพูดใหม่มันจะเปลี่ยนโฟกัสนะแค่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีแรงขับเคลื่อนหรือฉันไม่มีโมเมนตัมในชีวิตเท่านั้นเอง Now, the other part of the root cause of you not being in the peak state or the momentum state is the programming part, right? Like you're not programmed to be in a peak state or motivational state. นะครับและสิ่งหนึ่งที่มันต้องการให้คุณมีโมเมนตัมหรือมีการเคลื่อนไหวคุณก็ต้องโปรแกรมตัวเองให้อยู่ใน peak state อยู่ในสภาวะสูงสุดซึ่งมันเป็นสภาวะของการลงมือทำสภาวะของการเคลื่อนที่สภาวะของการที่มีนะครับ So let's talk about the solution, which brings us to secret number 3, the solution to get out of the comfort zone, right? นะครับวันนี้เราเรียนคำฟอร์ตความเคล็ดลับที่1คือ comfort zone คืออะไรครับที่2ละปัญหาคืออะไรเคล็ดลับที่3ก็คือว่าเราจะออกจาก comfort zone ได้ยังไง So here's what I want you to think. In the middle of this circle, oops, I'm going to put a like circle here, and we're going to put momentum, okay? Because that's what you need to focus on. นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยมันเปรียบเหมือนว่าการที่เราเขียนวงกลมขึ้นมาเนาะแต่ที่เราจะเขียน comfort zone เราจะเขียนว่าคำว่า momentum หรือการเคลื่อนที่ Okay, that's what you need to focus on. One of the most important thing I learned in my life to 10x my income is that I never must get out of my momentum. Never. That means don't take too long like vacations. Don't sit down too long, right? เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะไปมองเรื่องคอมฟอร์ตแล้วเรามามองใหม่เรื่องของโมเมนตัมเพราะฉะนั้นเราอย่าให้ตัวเองไม่มีโมเมนตัมนะบางคนเนาะเขาจะบอกว่าอย่าใช้วันหยุดยาวเกินไปเพราะว่าถ้าวันหยุดยาวเกินไปเราก็จะหยุดถูกไหมหรือว่าอยากให้ตัวเองขาดการเคลื่อนที่ขาดโมเมนตัมในการทำงานหรือทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับชีวิต So here's what that means step number 1 to create momentum in your life is to put yourself in a let's call that beautiful state and peak state, okay? Beautiful state, peak state. เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1นะครับในการให้ตัวเองเนี่ยมีโมเมนตัมในการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็คือทำให้ในสภาวะงดงามหรือนะครับหรือสภาวะสูงสุดคือว่า beautiful state หรือ peak state นั่นแหละนะครับ That's the first step because nothing happens without you being in the right state. Like you can't
change. You can't get out of your comfort zone if you don't feel good about it, right? Like you need to put yourself in a total outstanding peak, totally willing to do whatever it takes. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยถ้าสภาวะอารมณ์เนี่ยเราไม่ได้ไงสมมติว่าเราก็จะไม่มีอารมณ์ก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะสูงสุดอย่างครับหรือสภาวะพีคนะครับสภาวะที่ตัวเองมี energy มีพลังงานที่จะก้าวออกมา Okay, so if that makes sense, put B for beautiful in the comment right now. Put a B. ถ้าใครเข้าใจแล้วนะครับอันสเต็ปแรกในการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนคือทำให้ตัวเองอยู่ใน beautiful state หรือ peak state กด B ลงมาในคอมเมนต์เลย B จาก beautiful state นะครับ And make sure to smash the love button because when you smash the like button, it helps me, okay, to bring this to more แล้ว people. ก็ So อย่าลืม smash กด the หั like วใจ button. นะครับกดหัวใจหรือกดหัวเราะกดยิ้มมาก็ได้นะครับส่งกำลังใจมานะครับส่งกำลังใจมาเราชอบเห็นหัวใจแดงๆ Right? Because that means you're going to help more people. Listen, guys, this is awesome stuff. This is my secret, okay? My life didn't change until I put myself in a peak state. I'm giving you my best secrets here. So press the love button, okay? เพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นความลับที่คุณไมเคิลเนี่ยใช้มาให้กับคุณนะครับถ้าเกิดว่าชีวิตเขาไม่เปลี่ยนเลยถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาตัวเองอยู่ในพีคสเตจก่อนนะครับถ้าเกิดใครเข้าใจนะครับอยากแสดงความขอบคุณคุณไมเคิลกดหัวใจลงมานะครับแล้วกดแชร์ออกไปด้วยนะครับ All right, smash the like and make sure you share, okay? If you haven't shared, please นะครั share. บแชร์ด้วยนะครับกดหัวใจกดยิ้มกดหัวเราะกดแชร์กดอะไรเข้ามานะครับมันจะทำให้แบบเพื่อนเราเห็นมากขึ้นเนี่ยเพื่อนเราเห็นมากขึ้นแสดงว่าเราก็เหมือนกับว่าเราได้ให้สิ่งดีกับเพื่อนถูกไหม You think your friends, your coworkers, your family is gonna like this, then share because this is very valuable stuff. This is how it changed my life. This is how you can 10x your income. This channel is all about 10x your income. นะครับเนี่ยมันโอกาสของคุณในการช่วยเพื่อนช่วยญาติช่วยคนที่คนรู้จักนะครับให้เขาได้ออกจากคอมฟอร์ตโซนหรือเพิ่มรายได้ได้10 เท่าจำไว้นะครับช่องนี้มันเกี่ยวกับการสร้างรายได้10 เท่าขึ้นไปนะครับ Okay, so Catherine said, "Wow, okay, great comment." I got hearts coming. Thank you for the hearts. Okay. ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณที่กดหัวใจมานะครับขอบคุณที่กดหัวใจกดยิ้มกด love กดอะไรมานะกดมาเยอะๆ Okay, thank you so much. Now, what's step number 2? Okay. แล้วอะไรล่ะขั้นตอนที่1ล่ะต้องทำตัวเองให้อยู่ใน beautiful state ภาวะงดงามหรือภาวะสูงสุด peak state นะครับให้ตัวเองมีพลังงานแล้ว Keep smashing the love button. If you want number 2, smash it. Okay. นะครับใครอยากจะได้รับความรู้ที่2นะครับขอหัวใจแล้วกดยิ้มมารัวๆกดหัวเราะมารัวๆเลยครับ Okay, because what that means, listen, you can be the first step, put yourself in a peak state, a beautiful state. But number 2, you gotta have a vision for your life. Because if you're gonna create motion like moving fast, it's like where you're going, right? You need to have a vision. ข้อแรกนะครับก็คือว่าเราต้องตัวเองอยู่ใน peak state แล้วข้อที่2คุณจะต้องมีวิสัยทัศน์หรือวิชั่นกับชีวิตการที่คุณมีพลังงานในการเคลื่อนที่ไปแล้วถ้าคุณไม่มีวิชั่นไม่มีวิสัยทัศน์แล้วฉันจะเคลื่อนที่ไปไหนล่ะ Right? So in the beginning of the year, I sit down and I say, okay, what are the most important goals I want in the next 12 months? That's something all of you should be doing, okay? We help you to do that. We have a coaching program or online course, but you can do that by yourself or you can get us to help you. Either way, you should make sure you know what your vision is. นะครับในช่วงสิ้นปีเนี่ยเราก็มีทั้งโปรแกรมโค้ชชิ่งโปรแกรมออนไลน์นะครับจริงๆแล้วคุณก็สามารถทำด้วยตัวเองก็ได้นะครับหรือให้เราช่วยก็ได้แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหนแต่ว่าสำคัญคือว่าคุณจะต้องมีทัศน์แล้วก็รู้เป้าหมายของตัวเองว่าวิสัยทัศน์ในชีวิตของตัวเองว่าคุณจะก้าวไปตรงไหน Right? So you have a vision, then you have goals, and you have intention. นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีทัศน์มีเป้าหมายแล้วก็มีเจตนารมณ์อันแรงกล้าที่จะพาชีวิตตัวเองไปสู่จุดนั้นให้ได้ Okay, thank you. That's great. So because let me ask you this. Let's say you have a vision for an incredible, the best year of my life. I'm gonna master my emotion, master my health, master my relationship, master money. Right? Feel about that vision. สมมุติว่าคุณมีวิสัยทัศน์ในปีนี้ของตัวเองนะฉันจะทำให้สุขภาพดีฉันจะทำให้อารมณ์ดีมันเงินก็จะมาหาฉันอย่างมากมายก่ายกองเวลาคุณมีวิสัยทัศน์อย่างนี้กับตัวเองเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอารมณ์ของตัวเองเป็นไงความรู้สึกเป็นยังไง And it makes you feel what? It makes you feel good. It makes you feel motivated, right? So that creates motivation. นะครับนั่นเรามีวิสัยทัศน์นะครับหรือมีเป้าหมายที่ท้าทายเนี่ยแล้วเราก็มันจะทำให้เรามีแรงกระตุ้นหรือแรงจูงใจในการทำเป้าหมายนั้น Does that make sense, right? เห็นไหมครับ That in order for you to create the momentum, that's what we're talking about, right? If you want to be successful,
Objects at rest stay at rest. Objects in motion stay in motion. We're teaching you how to create motion in your life. เมื่อ That's ตอน what we're เนี้ย talking about. เรากำลังจะพูดถึงว่าเห็นไหมว่าถ้าคนเราอยู่กับที่มันก็อยู่กับที่นั่นแหละแต่ถ้าคนเรามันได้เคลื่อนที่ไปแล้วตามกฎของมันก็จะเคลื่อนอยู่ที่อยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังสอนยังไงให้คุณได้หมุนตัวเองให้มีโมเมนตัมให้ชีวิตของตัวเองก้าวไปข้างหน้าให้ได้ So does that make sense so far? You need to be in a beautiful state, a peak state. You need to have a vision, goals, intention, and motivation. นะครับรู้สึกว่าโอเคไหมครับว่า It feeds each other. นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกเนี่ยคุณจะต้องมีสภาวะงดงามหรือสภาวะพีคสเตทให้มีพลังงานเสร็จแล้วเราต้องมีไอทัศน์มีเป้าหมายแล้วก็มีเจตนารมณ์อันแรงกล้าด้วยซึ่งตัวเนี้ยมันจะสร้างเรื่องของแรงกระตุ้นหรือแรงจูงใจ Okay, does that make sense? โอเคไหมครับ So what's the next step? Well, there's a ต่อไปคืออะไร third step, right? สเต็ปที่3คืออะไรของการที่สร้างโมเมนตัมการเคลื่อนที่ออกจากคอมฟอร์ตโซนมีอะไรบ้าง Because a lot of people can have 1 and 2, but they might be missing 3. So what's 3? Well, smash the like button if you want to know. นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราบางคนอาจจะมีข้อ1ข้อ2แต่ไม่มีข้อ3ใครอยากรู้ข้อ3กดหัวใจมากดหัวเราะมา Smash the love button, smash the like button right now, right? นะครับกดหัวใจมารัวๆเลยนะครับเราชอบหัวใจรัวๆชอบหน้าจอสีแดงๆนะครับ But this is where thank you. It's very nice. It says, thank you so much. And I'm seeing your comments, and I do pay attention to it, and I will take questions and answers after. So think of your questions while I'm doing this, okay? นะครับเดี๋ยวเราจะมีคำถามการถามคุณไมเคิลได้นะเดี๋ยวคุณไมเคิลจะตอบหลังไลฟ์นะครับแต่หลังที่เราสอนตรงนี้นะครับใครมีคำถามก็ถามมาได้หรือว่าเดี๋ยวเก็บไว้ถามตอนหลังก็ได้นะครับ Now again, I can't emphasize enough that the purpose of this is to 10x your income. So if you haven't followed our page yet, make sure you follow our page so you can come back and watch more episodes like this one to 10x เพราะฉะนั้น guys. อย่าลืมจุดประสงค์ของช่องเราคือทำให้คุณชีวิตเติบโตมากขึ้น10 เท่าเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจนี้ไว้นะครับกด see first ด้วยนะครับว่า ใช่ see first not second see first กด see first ให้เห็นเป็นอันดับแรกเวลาเราโพสต์คอนเทนต์ดีๆนะครับเพจนี้มีแต่คอนเทนต์ดีๆนั่นแหละถ้ามีเราโพสต์คอนเทนต์ดีๆคุณจะได้เห็นมันเป็นคนแรกคุณจะได้เห็นแล้วเวลาเราไลฟ์มันจะเด้งเตือนคุณนะครับ and also we don't just teach about money we teach about relationship we teach about beautiful state we teach about how to live an extraordinary life not just money is a big part of it though 10x your income guys นะครับจริงๆเราไม่ได้สอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวนะถ้าใครเคยติดตามมานานแล้วเราสอนเรื่องเกี่ยวกับการที่เรามีสภาวะงดงามความสุขนะครับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องของการก้าวสู่ชีวิตในฝันนะครับแต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรื่องเงินก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่เลยสำหรับหลายๆคนนะครับSo if you want to 10x your income, keep watching this, guys. This is great stuff, right? นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสร้างรายได้10 เท่าหรือเติบโตขึ้น10 เท่าในปีนี้ขอให้ดูช่องนี้บ่อยๆนะครับแล้วเราจะได้แน่นอน Here's the next step. Decision. ต่อไปคือ Decision. การตัดสินใจนะครับ You gotta make a committed, congruent decision. You can have a goal, a vision. It doesn't mean you're going to achieve it. You need to make sure that you're really committed to achieve that นะครับ goal. บางคนเนี่ยต้องตัดสินใจอย่างแน่วแน่และเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเลยนะเพราะอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยมีวิสัยทัศน์มีเป้าหมายก็จริงแต่ว่าไม่ตัดสินใจคือไม่ตัดสินใจว่ามันต้องได้ก็ดีอย่างนี้ไม่ได้นะครับคือว่ามันต้องได้ในปีนี้ฉันต้องทำให้ได้เป็น must ใช่ไหม Yes, because every time you make a decision, you create momentum in your life. It pushes the momentum. You see, beautiful state, peak state, vision, goal, intention.Boom! Decision and the momentum keeps going. นะครับมันก็คือการทำให้โมเมนตัมมันเคลื่อนที่ก็ต่อเมื่อหนึ่งคุณอยู่ใน beautiful state peak state ต่อมาคุณมีวิสัยทัศน์กับชีวิตมีเป้าหมายมีเจตนารมณ์ทำให้คุณมีแรงกระตุ้นพอคุณมีแรงกระตุ้นเสร็จแล้วทำให้คุณมีใจที่มุ่งมั่นตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวที่แรงกล้าเข้าใจไหมครับ Hey, by the way, I'm being serious. What happened to comfort at this stage? Well, it's gone. It's not there anymore because you have momentum in your life. เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำตาม3ขั้นตอนนี้ให้มันหมุนไปนะการที่คุณอยู่ในคอมฟอร์ตโซนมันจะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าอะไรคุณจะเคลื่อนที่ออกไปแล้วนะคอมฟอร์ตโซนหมายว่าอะไรคุณอยู่นิ่งๆแล้วคุณก็แบบไม่มีแรงออกไปอะไรอย่างเงี้ย And there's another key here and and I'll put it in red. It's determination. นะครับต่อไปก็คืออีกอันนึงคือความมุ่งมั่นตัดสินใจอย่างมุ่งมั่นแน่วแน่จริงๆนะครับ Okay, if you agree that you need to have determination, make sure to smash that like button. นะครับถ้าเกิดว่าคุณ
ถ้าคุณเห็นด้วยว่าคุณจะต้องมีการตัดสินใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่นะครับกดหัวใจรัวๆเลย Give me some hearts, right? Because listen, don't link pain to determination. We're making a determined decision from a beautiful state, not a suffering state. จริงๆอ่ะเขาบอกว่าการตัดสินใจที่แน่วแน่บางคนอาจจะบอกว่าสภาวะทุกข์หรือเปล่าเครียดหรือเปล่าไม่ใช่นะการตัดสินใจสภาวะด้วยการสภาวะที่แน่วแน่จากสภาวะงดงามจากภาวะ peak state คือแบบสภาวะนั้นจริงๆอ่ะ And guys, put a D in the comment if that makes sense, okay? Put a D in the comment right now if this makes sense to you. Put a D for decision, determination. กด D doc นะครับกด D ในคอมเมนต์เลยถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าการตัดสินใจที่แน่วแน่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวเป็นความสำคัญนะครับมาจาก decision หรือ determination นะครับคือการตัดสินใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ So we've got momentum. We're in a beautiful state. We're in a peak state. We have a vision. We have a goal. We have intention. We have motivation. We have decision, determination. Woo! แล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเราเคลื่อนที่ได้ยังถ้าเกิดว่าเรามีอยู่ในสภาวะงดงามอยู่ใน peak stateมีวิสัยทัศน์กับชีวิตมีเป้าหมายมีเจตนารมณ์แรงกล้ามีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามีการตัดสินใจแล้วมีความมุ่งมั่นเรารู้ว่าชีวิตเราเคลื่อนที่หรือยัง Can you see the value of this? Can you see how powerful momentum is in your life? คุณเห็นหรือยังว่าโมเมนตัมเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตของคุณมหาศาลมากน้อยแค่ไหน Right? And that brings us to the next step. And if you want to know what the next step is, make sure to smash that like button. นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้สเต็ปที่4คืออะไรกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดหัวเราะมาเลยนะครับกดมาเยอะๆนะครับกด Or it doesn't stop there. Something's going to happen. It's just you can smash the love buttons. นะครับถ้าคุณการที่เดี๋ยวข้อ4ก็จะมานะขอให้คุณกดรัวๆนะกดรัวๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณอยู่ใน peak state ด้วยใช่ไหม ใช่จะ put you in a peak state. Smash it. เนี่ยเวลาที่คุณอยู่ใน peak state แล้วเราสอนเนี่ยคุณก็กดรัวๆหัวใจนะเราจะไม่เรียนแบบเครียดๆนะครับเราจะเรียนแบบสนุกนะครับความสนุกนี่เป็นขั้นตอนของการเรียนที่มันได้ผลเลย Right? But can you see what's going on? You're creating the momentum until you get to step 4. There's step 4. คุณเห็นหรือยังว่าคุณต้องมีโมเมนตัมในการเคลื่อนที่ก่อนที่คุณจะมาถึงสเต็ปที่4 Right? And what's step 4? Here's what happens. Boom, you reach a problem. แล้วสเต็ปที่4คืออะไรหลังจากที่เรามีปัญหาแล้วเราก็จะต้องเจอปัญหาอ้าวมาทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ So, oops. Now your motivation goes whoop. And this breaks the momentum. นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาที่หลายคนนะมีเป้าหมายมีการตัดสินใจมุ่งมั่นไปแล้วก็เจอปัญหาเจอปัญหาแล้วปุ๊บไม่เอาแล้วคือแบบแรงจูงใจหมดแล้ว Because think about it, right? Objects in motion tend to stay in motion unless there's an opposing force that is now moving opposite direction, which is what problems do. Problems move against you, not for you. จำไว้นะกฎข้อที่2หมายความว่าถ้าวัตถุมันเคลื่อนที่มันก็ยังที่อยู่ยกเว้นมีแรงกระทำตรงกันข้ามทีนี้ไอ้แรงตรงกันข้ามที่มากระทำกับเราเนี่ยมันคือปัญหามันคือ problem ซึ่งมันทำให้เราหมุนกลับมานะครับทำให้โมเมนตัมล้อเราไม่หมุนวงล้อชีวิตเราไม่หมุนไง Now put P if you know what I'm talking about where you get the momentum everything's going great and boom something stops you. Who's experienced this? Put P in the comment. ใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างว่าโอ้โหกำลังมันเลยชีวิตกำลังเคลื่อนที่เลยเจอปัญหาปุ๊บหยุดเนี่ยเลยทันทีนะใครเคยเจอแบบนี้กด P ลงมาในคอมเมนต์เลยมาจาก problem นะครับใครเคยเจอปัญหา P for problem right isn't that frustrating right and then you feel frustration right นะคุณก็รู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจมันถูกไหม and any time that you have a suffering state it's an opposing force to your beautiful state because you have beautiful state moving one way you have a suffering state moving opposite way shit now is a เวลาที่คุณนะครับกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอยู่ดีๆนะกำลังหมุนอยู่ดีๆเนี่ยคุณอยู่ในสภาวะงดงามกำลังมันนะแต่เพราะว่าคุณมีปัญหาแล้วคุณมีความทุกข์ภาวะทุกข์เนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยล้อหมุนกลับหรือมันทำให้หยุดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของคุณ So the only way to keep the momentum going it's going to test are you really determined or you're just kind of joking about your goals นะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราเดินไปแน่นอนเราต้องเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมันก็มาเป็นการพิสูจน์ข้อที่3เนี่ยว่าคุณมีความมุ่งมั่นกับเป้าหมายของคุณมากน้อยแค่ไหนหรือก็แค่ตั้งเป้าตลกตามเขาไปวันๆนะครับถ้าคุณไม่มุ่งมั่นเนี่ยคุณก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ที่เจอแรงตรงกันข้ามที่มาทำกับชีวิตคุณ How badly do you want your vision your goals are you just interested or are you serious about success นะครับการที่คุณบอกว่าคุณต้องมีวิสัยทัศน์กับตัวเองต้องมีเป้าหมายต้องมีเจ
เจตนารมณ์เนี่ยคุณแค่โจ๊กกับตัวเองแค่แบบว่าสนุกหรือแค่แบบว่าเอาว่าฉันต้องเอาให้ได้ในปีนี้คุณจริงจังกับมันหรือคุณแค่ตลกตั้งเป้าตลกอ่ะ If you're serious about success, if you're serious about having the best year of your life in 2021, smash that like button นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครมีความจริงจังที่จะทำให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดเป็นแล้วอยากให้ชีวิตนี้เป็นชีวิตที่ดีที่สุดนะครับกดไลค์รัวๆกดหัวใจรัวๆลงมาเลย and put 10 in the comment because there's no problem that's me. I am totally determined to do whatever it takes. I will not be denied. I will do whatever it takes. แล้วกด10ลงมาในคอมเมนต์เลยถ้าเกิดว่าเป็นการแสดงว่าฉันมีความมุ่งมั่นเต็ม10ฉันจะลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะไม่มีข้ออ้างต่อไปแล้วกด10ลงมาเลย You can see, right, why the determination is important. Because your determination must be bigger than your freaking problems. นะเพราะฉะนั้นทำไมคุณถึงต้องมีความมุ่งมั่นแหละเพราะว่าความมุ่งมั่นของคุณอ่ะมันจะใหญ่กว่าปัญหาที่เจอถ้ามันใหญ่กว่าปัญหามันจะฟุบหายไปเลย And what we're doing in this 10x channel is we show you how to turn your problems into problem solving skills นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยในเรื่องของช่อง 10x ของเราเนี่ยเราก็จะสอนคุณให้เปลี่ยนจากคนที่คุณมองว่าปัญหาคือทักษะในการแก้ปัญหานะครับ You see the only way for you to keep momentum of every problem you face along the journey of your lifeนะครับคุณเห็นหรือยังอ่ะเพราะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณน่ะมีหลักการแก้ปัญหาที่ดีและก็มีความมุ่งมั่นที่เพียงพอคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ในชีวิตเลย How many of you are totally determined that 2021 nothing's gonna stop me I will not be denied I will succeed I will make it happen Put a 10 in the comments ใครรู้สึกว่าปี 2021 นี้จะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมฉันจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่มีอะไรหยุดฉันอยู่แล้วฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสำเร็จกด10ลงมาในคอมเมนต์เลยกด10รัวAnd make sure to smash the love button. If you love this, smash the love button. ใครเข้าใจแล้วกดหัวใจมารัวๆเลยแล้วกดแชร์รัวๆกดแชร์รัวๆด้วย And share this because this is so powerful, guys. Like everybody needs to follow this. Don't you agree with me? Isn't this valuable? Can you see how this can change your life? นะครับคุณเห็นหรือยังว่าไอ้คอนเซ็ปต์ง่ายๆอย่างเงี้ยมันทรงพลังมากที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล Right? And guess what? There's one more step, right? แล้วมันมีอะไรอีก One more step. มันมีสเต็ปที่5อีกนะ So make sure you smash that like button if you want to know what step 5 is. นะครับถ้าอยากรู้ว่าสเต็ป5คืออะไรกดไลค์รัวๆกดหัวใจรัวๆเลย Okay? Because you got to keep that momentum going, right? แล้วคุณจะเป็นตั้งมันต่อไปใช่ไหมคุณต้องให้ชีวิตของคุณมันเคลื่อนที่ต่อไปใช่ไหม Right? And it's step 5 is the easiest one. If you've done it right here, step 5 is the easiest one and you got to take action. นะครับสเต็ป5มันก็คือง่ายๆเลยคือการลงมือทำแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี1 2 3 4มาดีแล้วอ่ะข้อ5เนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยง่ายดายมากๆเลย And here's what happens. The more action you take, the more reaction, the more momentum. So it feeds your momentum. นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณลงมือทำยิ่งลงมือทำมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นอาหารที่ดีเลยสำหรับโมเมนตัมของคุณทำให้โมเมนตัมของคุณยิ่งเคลื่อนที่ไป Now, if that makes sense to you, do you see how this is the solution to comfort, to laziness, to anything, right? You have to create that momentum in your life. คุณเห็นหรือยังวิธีการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนวิธีก้าวออกจากโซนสบายแล้วเปลี่ยนชีวิตสักทีนึงเนี่ยคุณต้องสร้างโมเมนตัมขึ้นมาในชีวิตโดยการทำ5สเต็ปเหล่านี้ And the only way you're going to 10x your income is by watching this channel. Make sure you follow us, okay? นะครับและสิ่งเดียวเท่านั้นที่มันจะทำให้คุณเพิ่มรายได้10เท่าหรือโต10เท่าในปีนี้คือคุณก็ต้องติดตามช่องนี้บ่อยๆมาดูไลฟ์บ่อยๆดูคลิปบ่อยๆนะครับ And smash the love button. และก็กดหัวใจรัวๆนะครับถึงจะเป็นคนที่เป็น 10x ล่ะ Smash the like button, okay? So you help us, right? Because we're helping you, you help me, right? That's how it works. Okay, so guys, do you have any questions? Because I'm sure you have some questions when you look at all this. Maybe you say, well, how do I live in a beautiful state? How do I set goals? I don't know what your question is, but at every end of the live, I take a few questions and I give you some answers, ใคร okay? ฟังมาทั้งหมดนี้มีคำถามสงสัยนะครับเขียนคำถามมานะครับแล้วเดี๋ยวก่อนจบไลฟ์ทุกครั้งเนี่ยเราจะมีคำถามกันต่อแล้วคุณไมเคิลจะเลือกคำถามมาเป็นบางคำถามนะครับที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กับทุกๆคนนะครับมาตอบให้ในไลฟ์นี้นะครับลองเขียนคำถามมาซิว่าหลังจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยคุณยังมีคำถามอะไรเหลืออยู่บ้าง Right? So, by the way, before I answer your questions, remember that as long as this is moving and it's not stopping, the momentum keeps going.
it's like objects in motion tend to stay in motion. Remember that, นะค right? รับขอให้คุณจำไว้อย่างเดียวว่าการที่เราจะสร้างโมเมนตัมตัวนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องทำตาม5สเต็ปนี้และวัตถุที่มันเคลื่อนที่หรือคนที่กำลังเคลื่อนที่หรือมีแรงของโมเมนตัมมันก็ยังคงเคลื่อนที่ต่อไปได้ So I had a guy, I didn't hear from him from a long time. He calls me up. His life is not working out. Well, the way I coach him is like the first thing he's got to do is put himself in the right state, นะ right? ครับมีหลายคนเนาะที่มีบางคนน่ะที่แบบว่าโทรมาหาคุณไมเคิลนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ชีวิตยังไม่ไปไหนเลยนะครับสิ่งที่คุณไมเคิลให้ทำคือตอนแรกเนี่ยให้ตัวเองอยู่ในพีคสเตจหรือสเตจสูงสุดก่อน Right? And that's what we work on first. So if you've been too much in a comfort zone, maybe you need to work on that, right? And you can check out our shop. We have a beautiful state course that you can look into, or is it CF they can type? You can put CF in a comment if you want to learn about any of those steps. We have courses on all of them, guys. นะครับจริงๆนะพวกนี้นะครับเรามีสอนไว้หมดในช็อปของเรานะครับ CF นะครับใครที่อยากจะลงคอร์สอะไรหรือมีปัญหาอะไรกด CF เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งไปที่ Messenger แล้วคุณก็คุยกับเจ้าหน้าที่เราว่าคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรต้องการคอร์สแบบไหนไปช่วยนะครับเราจะช่วยคุณนะครับ Okay, because the most important key to success is momentum. Don't forget that. You lose that, you lose your ability to be productive in your life. นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยคีย์ที่สำคัญที่สุดในการที่คุณจะสร้างความสำเร็จในชีวิตก็คือคุณต้องสร้างโมเมนตัมการเคลื่อนที่กับชีวิตให้ได้ถ้าเกิดว่าคุณสูญเสียโมเมนตัมไปเท่ากับคุณสูญเสียความสามารถในการสร้างชีวิตคุณไป Right? And you know, guys, like once I understood this, right? Now I know too much in comfort what I need to do first. I gotta go back to my state. I gotta wake up in the morning. I gotta put myself in a peak state, which we teach. We have, and we to be able to do this, you need to program your brain. You can't just doesn't happen if you don't program your programming is also part of it. นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือว่าก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีโมเมนตัมอยู่ในคอมฟอร์ตโซนนานเกินไปทำให้ตัวเองอยู่ในพีคสเตจก่อนนะครับแล้วก็ทำการโปรแกรมจิตเข้าไปนะครับโปรแกรมสมองโปรแกรมจิตนะครับกลับไปดูไลฟ์เก่าๆเรามีเรื่องโปรแกรมจิตนะครับไปดูแล้วก็ทำกับมันนะครับตรงนั้นการโปรแกรมสมองการโปรแกรมจิตก็เป็นเรื่องสำคัญมากอย่างนึง So the question is, how do we live in a beautiful state all the time, right? That's the first question. นะครับปัญหาคำถามแรกเลยก็คือว่าแล้วข้อแรกเนี่ยมันคือการที่เราต้องอยู่ในสภาวะงดงามและทำยังไงล่ะเราถึงจะอยู่ในสภาวะงดงามให้ได้ตลอดเวลา How do we create a vision board and goals and all that? How do we do it the right way so we're really motivated? นะครับแล้วทำยังไงเราถึงจะสร้างวิชั่นบอร์ดนะครับกระดานความฝันของเราเซตเป้าหมายที่ถูกต้องนะครับทำยังไงล่ะHow do we write decision and put ourselves in a determined state, right? นะครับทำยังไงเราถึงจะมีการตัดสินใจที่ถูกต้องและมีความมุ่งมั่นเพียงพอ Right, and the question, how can I keep those 5 steps all the time, even when staying in pain and difficult to find peace state of mind? Well, I think the first step, right, again, if any problem causes you stress, you need to go back here. นะครับ Beautiful state is the key to เฮ้ย this. ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายเนาะแล้วทำยังไงเราถึงทำให้โมเมนตัมมันไปได้ล่ะคุณไมเคิลก็บอกว่านี่ไงพอความท้าทายเนี่ยปัญหาคือคุณเจอปัญหามันก็จะหยุดคุณถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ตัวเองกลับอยู่ในสภาวะงดงามหรือสภาวะสูงสุดคือพีคสเตจก่อน Because let's face it, what puts people in a suffering state is usually problems. Your relationship problem is usually a big one, right? นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่มันทำให้ผู้คนหลายคนเลยนะครับที่อยู่ในสภาวะทุกข์หรือ suffering state ก็คือปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์ธุรกิจอะไรก็ตามมันคือปัญหาถูกไหม So to answer look, I would like to give you the best answer, but the truth is we have an online course to teach how to live in a beautiful state. นะครับจริงๆแล้วหลายคนที่พูดถามมาอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเราตอบที่ดีที่สุดนะก็คือว่าเดี๋ยวคุณไม่ก็จะตอบให้แต่ว่าสิ่งที่ดีคือว่าเรามีคอร์สเต็มเลยเกี่ยวกับการที่ใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะงดงามทำยังไงนะครับ So just put CF in a comment and we will show you a special for you guys watching the live now นะครับถ้าใครนะครับดูไลฟ์ที่อยู่นะครับและติดที่สภาวะงดงามสภาวะตอนนี้เครียดเหลือเกินสภาวะทุกข์เหลือเกินไงกับชีวิตนะครับเราต้องให้กลับมาอยู่ในสภาวะงดงามให้ได้กด CF ลงมานะครับ CF ก็คือจะเด้งไปที่บอร์ดนะครับแล้วก็แชทที่เราว่าเฮ้ยฉันมีปัญหาแบบนี้ฉันอยากได้คอร์สนี้ the place where people need the most help usually is here
and the problem solving skills นะครับจริงๆแล้วคุณ I mean a lot of people do this wrong as well I mean they're all so important but these three things action is automatic when you get the state right because action is come from the state but จริงๆแล้วเนี่ย3ปัญหาหลักๆเลยที่คนเราไม่มีโมเมนตัมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า1เราเจอปัญหาแล้วเราไม่รู้วิธีการแก้ปัญหาหรือเราไม่สามารถทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะงดงามได้หรือเราเซตโกไม่เป็นวางเป้าหมายไม่เป็นบางคนบอกว่าปัญหาไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีสภาวะที่ถูกต้องมีสภาวะจิตที่ถูกต้องมีอารมณ์ที่ถูกต้องมีความมุ่งมั่นที่ถูกต้องคุณจะลงมือทำมันเอง So what I recommend is number 1 get your state in the right place which we teach about that number 2 make sure you have like goals right and you can type like CF about that as well and then learn to solve the problems and this is a skill you can learn and how to program your brain right so it's all part of the journey to create momentum in your life อันดับ1คุณต้องอยู่ในภาวะงดงามให้ได้หรือว่าคุณต้องสร้างเป้าหมายนะครับสร้างวิสัยทัศน์ในชีวิตนะครับแล้วเรื่องเกี่ยวกับการเก่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอันนี้มันคือจะทำให้คุณหลุดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ and understand right that anytime you're in a suffering state oops you break the momentum and you stop doing what you're doing Doesn't mean you do that every time, but a lot of times that's what I see. Right? I'm just telling you what I see. จริงๆแล้วหลายคนที่คุณเขาเห็นมาเนี่ยก็คือว่าการที่เขาขาดโมเมนตัมในการเคลื่อนที่ข้างหน้าเนี่ยเพราะเขาอยู่ในสภาวะทุกข์คือทุกเรื่องอะไรบางอย่างก็มาจากปัญหานี่แหละอะไรบางอย่างทำให้เขาทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมาสเตอร์คุณต้องเก่งเรื่องนี้เนาะ Okay, if you like the life tonight, smash the like button. Okay? นะครับถ้าเกิดว่า smash it and share, please. นะครับถ้าคุณชอบไลฟ์ในวันนี้นะครับกดไลค์หรือกดหัวใจรัวๆนะครับแล้วกดแชร์รัวๆเลย And make sure to follow us because we'll come back on our next episode on Monday on how to 10x your income. นะครับ On our next episode. Okay? นะครับก็จะทำให้นะครับขอให้มั่นใจว่าวันจันทร์หน้า 3 ทุ่มคุณจะกลับมานะครับเราจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการที่เพิ่มรายได้10เท่าทำยังไงนะครับ So make sure to follow our page 10x your live Mondays and Thursdays. I will see you at 9 p.m. Okay, นะครับก็ขอให้คุณนะครับให้คุณนะครับทำให้มั่นใจว่าตอนนี้เราได้ติดตามเพจคุณไมเคิลกด See First ครับและวันจันทร์วันพฤหัสเรามานั่งหน้าจอกัน 3 ทุ่มมาฟังไลฟ์ดีๆแบบนี้นะครับ Okay everybody live in a beautiful state put CF in a comment if you want to know more otherwise I will see you Monday at 9 p.m. นะครับ for ถ้าเกิด 10x ว่า your ใคร income อยากจะไปลึกมากกว่านี้อยากจะได้คอร์สอะไรกด CF เข้ามาถามได้นะครับกด CF เข้ามาถามได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพบกันอีกทีวันจันทร์เนาะ Thank you everybody and good night live in a beautiful state ครับขอบคุณมากทุกคนครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ